สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราพาไปชมการเล่นน้ำที่ฝายน้ำล้นบ้านวังคานะครับตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะแยะกันเลยนะครับต้อนรับก่อนสงกรานต์นะครับผม